สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกไม้หล่นใต้ต้นน้องยี่หวาลูกสาวของโจ๊กโซคูทั้งร้องทั้งเต้นการแสดงได้พ่อมาเต็มๆล่าสุดน้องยี่หวาลูกสาวคนโตของโจ๊กโซคูยิ่งโตเป็นสาวแล้วก็ยิ่งน่ารักถอดแบบคุณพ่อเป๊ะงานนี้มีคนห่วงลูกสาวหนึ่งอัตราก็ดูเหมือนว่าความน่ารักของน้องยี่หวาจะทำคุณพ่อโจ๊กออกอาการกรุ้มไม่น้อยเพราะลูกสาวสุดที่รักนั้นโตไวมากเพ้อแป๊บๆก็โตเป็นสาวแล้วออร่าความสวยบานสะพรั่งแถมหน้าตายังถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะๆเรียกว่าแววดีมาแต่ไกลแต่ก็โดนแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ว่าเป็นสาวแล้วแค่ไว้หนวดไม่น่าช่วยได้นะคุณพ่อคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจอคุณพ่อห่วงลูกสาวแล้วหนึ่งอัตราแต่น้องก็โตไวจริงๆค่ะน่ารักมากๆด้วยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าให้ทันไม่ทันแล้วค่ะเพราะน้องเป็นสาวแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก lastnewroom.info ขอบคุณค่ะ